นี้เราก็จะมานำเสนอวิธีการใช้ NXN นะครับผ่าน Cloudflare โดยเรียกผ่านเว็บไซต์จาก Cloudflare นะครับขั้นแรกเลยเราต้องไปสมัครเว็บไซต์ก่อนจาก Namecheap เนี่ยนะครับ Namecheap ไปสมัครกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเข้า Namecheap อย่างนี้เนาะ Namecheap เข้า Namecheap เรียบร้อยแล้วเราก็สมัครอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปค้นหาเว็บไซต์ที่เราอยากได้นะครับจะราคาเท่าไหร่ก็ตามของผมก็ได้มาในราคาไม่เกิน50 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะพอเข้ามาใน Namecheap เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราซื้อ Domain Name เรียบร้อยแล้วก็เข้าที่ Dashboard ผมก็ซื้อมามีอยู่2ชื่ออย่างสมมติว่าจำนำไซต์เนี่ยนะครับเข้ามาเสร็จผมได้มาเรียบร้อยนะซื้อมาเรียบร้อยไม่ได้ทำวิธีการซื้อให้ดูนะก็เข้าที่ Manage เลยเห็นไหมครับว่าต่ออายุนู่น12 เหรียญนู่นนะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้ต่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เข้าที่ Manage หลังจากที่เราซื้อเรียบร้อยแล้วก็เข้าที่ Manage นะพอเข้าที่ Manage เสร็จเรียบร้อยปุ๊บตรงเนี้ยครับตรงนี้เราต้องมาเลือกเป็น Custom จำนำเนี่ยนะมันเป็น Custom DNS แล้วเราจะต้องไปเอา DNS จาก Cloudflare มาอันนี้เราก็ไปที่ Cloudflare นะครับจำตรงนี้ไว้นะเข้าที่ Cloudflare แล้วก็ล็อกอินสมัครอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันพอเข้ามาที่นี่เสร็จปุ๊บให้เราดูตรงว่าโดเมนดูโดเมนนะครับเข้าโดเมนเสร็จแล้วก็บวกผมทำไปแล้ว1อันเนาะก็ onboard domain name เข้าตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไม่ได้อ่านอะไรครับก็กด continue ไปอย่างรวดเร็วเลยเพราะมันหลายขั้นตอนมากนะครับเป็นไงต่อลืมไปเขาให้ใส่ลืมไปต้องใส่ชื่อตรงนี้ก่อนนะครับชื่อเมื่อกี้นี้จำนำไซต์ผม copy ก่อนแล้วก็เอาไปใส่ตรงนี้อย่าลืมนะครับตรงนี้พอข้ามมาเดี๋ยวจะงงอีกเนาะก็เข้ามาที่โดเมนแล้วก็ add board นะครับเข้ามาที่โดเมนเอาใหม่เข้ามาที่โดเมนแล้วก็ onboard บวก onboard domain เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อที่เราได้มาจากตัว Namecheap แล้วก็กด continue หลังจากที่กด continue ก็รอสักครู่เราก็เลือกตรงนี้ครับ select plan ก็เป็นฟรีนี่เร่งด่วนเลยนะทำแบบกระชับมากพอเข้ามาในนี้ก็ไม่ได้อ่านอะไรมากมายนะครับก็มาถึงก็ continue to active เลย to activate เลยก็กด continue เสร็จปุ๊บก็ confirm พอเรา confirm เสร็จเรียบร้อยก็ให้เรากดตรงนี้ครับถ้ามันตรงเนี้ยบางทีมันเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้มันก็ไม่ใช่แบบนี้เนาะเรากด copy ตรงนี้นะครับคำสั่งอันแรกเนาะแล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้นะครับนี่วางอันแรกไว้ผมคิดว่าผมน่าจะเคยทำไว้แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็กด copy แล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้แล้วก็กดเท่านี้ครับแล้วเราก็กดเซฟมีเซฟไหมไม่เป็นไรจริงถ้ามันเปลี่ยนจากเดิมมันจะมีเครื่องหมายถูกให้ติ๊กบังเอิญผมทำเอาไว้อยู่แล้วนะครับหลังจากที่ทำตัวนี้ก็รอเขาประกาศอาจจะบอกว่า1 วันหรือ24 ชั่วโมงจริงๆก็ไม่ถึงครับไม่กี่ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็น่าจะได้แล้วนะครับมันก็จะประกาศชื่อของจำนำ .site ไปเรียบร้อยเนี่ยตรงนี้จำนำ .site นะครับก็รอเขาประกาศก่อนถึงจะเอาไปใช้งานได้นะครับเสร็จแล้วพอเราได้ Cloudflare ได้ Domain Name เรียบร้อยและได้ Cloudflare เรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็จะต้องมาติดตั้ง NXN กันบนนี้ก็โดย Node.js ก็ทำตามนี้นะครับเซิร์ชจาก ChatGPT นะครับว่าสรุปวิธีการติดตั้งผมนี่นะครับติดตั้ง NXN ผ่าน Node.js เหมาะสำหรับ OSX ให้ขั้นตอนทำยังไงเขาก็บอกอย่างนี้ครับทำตามนี้เลยอันนี้ก็ไปเร็วหน่อยนะไปเซิร์ชเอาจาก ChatGPT ครับเพราะว่าสาเหตุที่ไม่ทำไว้ให้เพราะว่าถ้าทำไปแล้วนะครับแล้วในอนาคตมันเปลี่ยนสิ่งที่ผมอธิบายไปมันอาจจะใช้งานไม่ได้ดังนั้นก็ไปหาวิธีการเอานะครับว่าวิธีการติดตั้ง Node.js บน Mac OS ทำอย่างไรแล้วก็ติดตั้ง NXN ทำอย่างไรไปหาเอาจาก ChatGPT นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับติดตั้ง Node.js เรียบร้อยบนนี้แล้วเราก็กดตรงนี้ครับเข้า Terminal การติดตั้งไปดูกันเอาเองนะครับเข้า Terminal เนาะแล้วก็มาตรงนี้ครับ
เรามาตรงนี้นะผมเข้าโดเมนนี้เลยเพราะว่าไม่ได้มันเข้ายากไม่รู้เพราะอะไรนะครับเข้ามาตรงนี้เลยก็ดูตรงนี้เอาแล้วกันนะครับ One Dashboard ถ้าสามารถพิมพ์ได้ก็พิมพ์นะครับก็เข้ามาดูตรง Connection ตรงเนี้ย Connection นะครับใครจะดู URL ก็ได้แต่จริงๆแล้วก็ลองหาดูหน่อยผมไม่แน่ใจว่า Cloudflare ทำไมมันทำ Connection อย่างเงี้ยยากเย็นมากมายนะครับเข้าที่ Network แล้วก็ Connection เข้า one.dash.cloudflare ก่อนแล้วหา Network ให้เจอนะครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็ทางเข้าค่อนข้างจะยากนะครับแล้วก็กด Create Tunnel นะครับกด Create Tunnel แล้วก็กด Cloudflare นี่รวดเร็วทันใจมากเลยแล้วก็ตั้งชื่อมันหน่อยครับว่ามันจะชื่ออะไรสมมุติว่าผมชื่อว่าจำนำแล้วกันจำนำ N8N อะไรก็ได้นะครับตั้งไปชื่อนี้ครับแล้วกดเซฟหลังจากที่กดเซฟเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกวิธีการลงถ้าใครเป็น Windows ก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ไปรันแล้วก็ดาวน์โหลด64บิตนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้ไปลงดาวน์โหลดตรงนี้ไปลงแล้วก็เข้าสู่เทอร์มินัลของมันแล้วก็เอาตรงนี้ไปวางคำสั่งนะครับคำสั่งเป็น administrator นะครับก็คือเข้า cmd administrator นะทำให้ดูดีไหมเอ่ยทำให้ดูไม่ต้องนะครับตรง Windows ก็ประมาณนี้นะรวบรัดตัดตอนหน่อยส่วน Mac ก็ตามนี้เลยครับก็คือไปลงนี้ครับก็คือติดตั้งไอ้นี่นั่นเองติดตั้งไอ้ตัว Build ติดตั้งจากนี่นะครับติดตั้งตัวแล้วก็ติดตั้ง Cloudflare จากนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตั้งตลอดไปเปิดมาแล้วทำเลยก็ตรงนี้ส่วนใครจะรันเป็นครั้งๆก็ตรงนี้นะครับของผมเป็น Mac ก็ใช้ตัวนี้ใครลงด้วย Docker ก็ใช้ตัวนี้ครับ Docker นะครับแล้วก็เอาตรงนี้ไปรันที่Command Prompt Administrator นะครับของผมมันเป็น Mac วิธีการก็ประมาณอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องเปิด NXN ขึ้นมานะครับหลังจากที่ติดตั้ง NXN แล้วเนาะผมก็เข้า Terminal นะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับเราก็จะมารัน NXN กันของผมก็ npx nxn รัน nxn เรียบร้อยนะครับเราก็พอถึงขั้นตอนนี้เราก็กด O เพื่อให้มันเข้าสู่โปรแกรม NXN นะครับเข้ามาเขาก็จะถามให้เราลงทะเบียนใส่อีเมลใส่พาสเวิร์ดแล้วก็ถามนู่นนี่นั่นเราว่าเราเห็นอะไรยังไงจากไหนนะครับคราวนี้ก็คือหมายความว่าตอนนี้เราเข้า local host ได้ละเราทำ host ที่เป็น local ได้ละตรงนี้เราก็ได้ละหลังจากที่เราได้ตรงนี้นะครับข้างนอกมันยังเข้ามาดูรายละเอียดเราตรงนี้ไม่ได้นะครับลงโปรแกรมนี้ก็คือไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาเมื่อกี้ตรงจำนำนะตรงจำนำ connection นะครับแล้วก็เข้าที่จำนำเนี่ยนะครับจำนำมันยังเป็น inactive อยู่เห็นไหมครับก็เข้าตรงนี้เข้า configure แล้วเราก็จะมาเข้าด้วย Mac ถ้าใครเข้าด้วย Windows ก็กดตรงนี้นะครับทำตามขั้นตอนมันมีบอก Mac ก็มีบอก Docker ก็มีบอกของผมเข้าจาก Mac เนาะนะครับแล้วก็มาลงนี่กันครับลงเราก็ลงตามเขาไปเลยครับลงตามเนี้ยลง Cloudflare ตามเขานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลงแต่ผมลงไว้เรียบร้อยแล้วผมก็เอาแค่คำสั่งสุดท้ายเปิด Terminal ขึ้นมาอย่างนี้เปิด Terminal ขึ้นมาแล้วก็อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องเปิดค้างนะอันนี้เป็นเทคนิคนะครับห้ามปิดนะเราต้องเปิด2อันก็คือเปิดNXN อันนึงแล้วก็เปิด Cloudflare อันนึงอันนี้หลายๆคนจะไม่รู้นะครับหลังจากที่เราทำงั้นเราก็ copy ตรงนี้ครับ copy ข้อความตรงนี้มาลงโปรแกรม Cloudflare นะครับอยากให้มันรันตอนเปิดเครื่องก็ลงโปรแกรมนี้ใช้คำสั่งนี้อยากให้มันเปิดครั้งเดียวแต่ครั้งก็ใช้คำสั่งนี้ผมก็ใช้คำสั่งนี้เนาะก็คือลงเรียบร้อยแล้วผมลงเรียบร้อยแล้วผมก็จะมารันตัว Cloudflare กันทีนี้ Cloudflare เราก็จะรันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็กลับไปดูที่ตัวจำนำเราว่าเข้าที่ connection เห็นไหมครับมันเป็น healthy ละเห็นไหมครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราตั้งชื่อมันไว้ว่าอะไรนะครับก็เข้าตรงนี้คลิกที่จำนำเนี่ยเนาะพอดีจริงๆมันต้องทำก่อนตั้งแต่แรกกด edit นะครับแล้วก็ public application เรานี่แล้วก็กดตรง add public application ตรงนี้เราก็เลือกเลยครับเลือกจำนำไซต์ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็จริงๆมันมีหลายอันไหนก็ว่าไปผมเป็นจำนำไซต์ใครมี subdomain ก็ใส่ข้างหน้าไปนะครับ
จำนำไซต์เนี่ยสับโดเมนต้องใส่เนาะลืมไปสับโดเมนข้างหน้าผมเอาเป็นอะไรดีเป็น nxn แล้วกัน nxn แล้วก็จำนำ site เนาะนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เป็น http ไม่ต้อง s นะครับแล้วตัวนี้ก็ใส่เป็น localhost ตามนี้เลยก็คือพอเราพิมพ์ nxn ไป จำนำ site จำนำ site เนี่ยมันจะวิ่งไปที่เครื่องเรานะครับแล้วก็มาเข้าที่ http แล้วก็ localhost นะครับแล้วกด save ตอนนี้แล้วเรามาลองรันกันดูว่ามันใช้งานได้เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ทำการลงโปรแกรม nxn เรียบร้อยแล้ว nxn เราเปิดอยู่นะครับ nxn เราเปิดอยู่ตรงนี้จาก terminal นะ nxn และนี่ก็คือ Cloudflare ที่บนเครื่องเราต้องเปิด2อย่างนะครับแล้วเราก็ให้โปรแกรมจาก Cloudflare ชี้มาที่เครื่องเราอย่างที่เมื่อสักครู่ที่ผมทำให้ดูนะครับแล้วเรามาลองเข้ากันดูซิว่ามันเข้า nxn ได้หรือเปล่าก็กดตรงนี้ลืมไปเดี๋ยวเราก็ copy แล้วกัน copy nxn พิมพ์เลยแล้วกันนะครับเราก็พิมพ์เลยดูซิว่ามันเข้าได้ไหม nxn อย่าให้เสียหน้านะครับจำนำ .sit ตึ้งไม่เป็นไรครับ continue to site นะครับมันก็จะบอกของเราเป็นแดงจรัดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรามันไม่ได้ .ttps เราก็กด detail ตรงนี้แล้วเราก็มันเป็นของเราเองนะครับไม่เป็นไรแล้วก็เราก็เข้าตรงนี้เนาะ unsafe site ไม่เป็นไรเข้าได้เพราะมันเป็นของเราเองครับมันไม่มีอะไรกดเข้ามานี้ก็ดูนะครับถ้าเข้างี้ถือว่าเข้าได้แล้วล่ะครับเนาะผมก็กด allow กด save เนี่ยครับมันก็เข้าสู่นี่ละเหมือนกันตรงนี้นะครับเป็น nxn ที่วิ่งผ่าน Cloudflare นะครับส่วนอันนี้จะเป็น nxn สังเกตดูนะครับตรงนี้นะสังเกตดู workflow ตรงนี้จะเป็น localhost ตัวเดียวกันเลยครับอันนี้ตัวเดียวกันวิธีการคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสรุปอีกทีนะก็ไปซื้อชื่อแล้วก็มาผูกกับ Cloudflare และให้ Cloudflare ชี้มาที่ nxn ที่เครื่องเรานะครับอย่าลืมติดตั้ง nxn ด้วยแล้วก็ติดตั้ง nxn ผ่าน Node.js นะแล้วก็อย่าลืมติดตั้งCloudflare ที่เขากำหนดไว้ที่ Cloudflare ตัวนี้ด้วยต้องมาติดตั้งที่เครื่องเราสังเกตว่า Terminal เราจะมี2ตัวนะครับเป็น nxn กับ Cloudflare ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ